ายซิตี้ชาแนลนะครับมาถึงน้ำเลยนี่ดูนะครับมาดูว่าวันนี้จะได้กี่ตัวน้ำพอเลยครับครับมาดูครับโอ้นั่นเหมือนเดิมครับปลาสลิดติดอยู่เหมือนเดิมบรรยากาศครับตอนเช้ายังน้ำริมครับเชียนติกไม่ใช่อันนั้นตาพัดครับอันนั้นตาพัดเอาได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับลองดูครับโอ้ครับได้แล้วครับได้หนึ่งตัวครับครับใส่ได้ครับใส่ได้มีเหยียบครับเหยียบใจแบบปลาสลิดปลากดแม่น้ำริม3 ตัวแล้วครับปลาสลิดออกครับอันนี้ออกนะปอมาดูมาครับน้ำครับน้ำเช้าครับอ๋อไปถึงไปอ่ะถ้าไปนี่ให้เจ็บหัวกันละได้หรือเปล่าครับโอ้ได้1 ตัวครับเหยื่อปลาสลิดวันนี้จะมีโครงการไหนเพื่อนอ่ะต้องเคลียร์ไหนไหนดิคุณจะไปไหนดีโอ้วันนี้จงไก่ของเรารู้มากันเลยแม่จริงยังรู้ดูโอ้โหดำ4 ตัวบนริมได้ไหมตรงไหนขั้นลึกว่ะไหนชันติกนี่ลึกอ่ะลึกก่อนเนี่ยครับตามมาครับไม่ครับอยู่ที่หัวนะครับสะพานข้ามมาครับยิงลึกก็ยิงสู้ครับไปครับ
ให้กินแล้วเนาะน้ำซุปเนาะเร่งๆมาถึง5 นาทีอะอากาศมันเริ่มเย็นอีกว่าเราอาการเริ่มเย็นไม่กินมั้ยหรอเยอะอะเบิ่งว่ะเบิ่งขึ้นมาวะสักวันเลยวะเบิ่งไหมหมอกายลงไปนั่นล่ะลาบโลอ่ะเขาลาบดิบอ่ะมันรอชมเมนูตอนเย็นครับว่าเขาจะมาทำเมนูปรากฏแม่น้ำโอ้อันนั้นแม่งกันนะปัจจัยครับว่าติดละปลาสลิดเหมือนเดิมนี่แง้มมันเริ่มใสแกมเริ่มเย็นปลาเลยพริกครับปกตินี่มามันจ้อนี่พลาดครับจิบหมายเหยื่อที่เหมือนเดิมมีล้างหัวละใส่ตะครับเริ่มถึงเดี๋ยวเขาจะขึ้นที่ท่าน้ำเลยนะครับผมว่าที่นี่แหละเหยื่อปลาสลิดนี่เขาเอาไปค้างไม่จะกินหรือเปล่าข้อน้ำหมอฝายโอ้น่าชยาจะอะไรอย่างซื้อปลาโกดเขาเนี่ยไปพุละกะไอ้ชยาไปวันเนี้ยแยกกันเนาะโอ้นกเยอะครับตอนนี้คือ4 ตัวครับใช้ได้ครับไซส์ประมาณเกือบหมอกข้อแขนครับการทางครับนกบวกเยอะมากครับแถวนี้เสียมติ๊กครับนี่เสียมติ๊กไม่ทรายทีมงานครับทีมงานเท่านี้ทีมงาน
ติ๊กอ่ะตาติ๊กลูกได้ลูกอ่ะเดี๋ยวมาโคตรติดไปเดี๋ยวอันนี้ขึ้นรถเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้เดินนะครับเส้นทางเดิมนำไปบรรยากาศห้วยทรายไปก่อนนะครับอันนี้ช่องน้องใหม่ครับกำลังเริ่มทำทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อคลิปหน้าจะมีคลิปดีๆให้ทุกท่านชมต่อไปนะครับมีหลายครับเดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับใจเบ็ดครับนะครับบรรยากาศครับอันนี้กำเขาเป็นที่อยู่ที่กินนะครับที่ทำมาหากินแล้วก็เป็นที่ซอกเกียดซองปูนี่นะครับก็เลยได้ความคิดกันมาเริ่มต้นลองมาทำเอาทุกคนเข้ามาดูช่วยกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ด้วยนะครับที่ดีๆนี้เนี่ยนอนครับรอบหน้าอันนี้ของเขานี่ก็คล้ายๆสไตล์เดียวครับกินอยู่แบบบ้านๆทำกันเก็บทุกวันครับพุ่นห้วยลอยดอยเข้าป่าเข้าเพชรซอกของป่าเขาครับเต็มใจเสือดำครับไอเลี้ยงหาครับเก่งนะครับ โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ